สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเรา 2S Property อสังหาดีๆสำหรับคุณนะครับครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงที่อยู่อำเภอปากช่องนะครับเป็นวิวเขาใหญ่นะครับเป็นแปลงที่เราเคยรีวิวแล้วครั้งหนึ่งนะครับคือแปลงขนาด175ตารางวานะครับที่อยู่ตำบลขนงพระนะครับถือว่าเป็นแปลงที่เป็นทำเลที่ดีมากเลยนะครับแปลงนี้ซึ่งแปลงนี้เราก็เคยได้รีวิวไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นยังปลูกข้าวโพดอยู่นะครับเราก็ถ่ายทำได้ไม่เยอะนะครับซึ่งเราก็ได้สัญญาว่าหลังจากตัดข้าวโพดเสร็จนะครับเราก็จะมาทำการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ตัดข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เลยมาถ่ายทำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับว่าหลังจากที่ตัดข้าวโพดเสร็จนะครับพื้นที่เราเป็นอย่างไรนะครับนี่แหละครับแปลงที่ดินของเรานะครับซึ่งเราสามารถมองเห็นวิวเขานะครับด้านหลังแปลงที่ดินนะครับก็เป็นวิวเขาที่สวยงามนะครับเป็นวิวเขาใหญ่นะครับซึ่งหลังจากตัดข้าวโพดเสร็จก็สามารถมองเห็นวิวเขาได้ชัดเจนนะครับส่วนด้านหลังแปลงก็จะเป็นทำเป็นรั้วนะครับรั้วกั้นระหว่างแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งหน้ากว้าง20 เมตรเลยนะครับแล้วก็ด้านยาวก็ยาวเฉลี่ยก็30 เมตรนะครับส่วนด้านหลังนี้จะกว้าง26 เมตรกว่าๆนะครับซึ่งรูปแปลงถือว่าเป็นรูปแปลงกำลังสวยนะครับเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยนะครับยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะนะครับสำหรับทำสนามหญ้านะครับซึ่งแปลงนี้นะครับจุดเด่นๆอีกอย่างหนึ่งนะครับแปลงนี้จะเป็นลักษณะเป็นเนินนะครับแล้วด้านหลังเราก็จะต่ำกว่าแปลงของเรานะครับเป็นเหมือนกับเป็นหุบลงไปนิดนึงนะครับเพราะว่าด้านหลังแปลงก็จะเป็นลำธารนะครับซึ่งลำธารก็จะห่างจากแปลงเราด้านหลังแปลงเราไปอีกนะครับดังนั้นแปลงเราก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเนินเขานะครับสามารถมองเห็นวิวเขาสวยนะครับตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งแปลงที่ดินก็จะหันหน้าไปยังวิวเขานะครับทางด้านทิศใต้นะครับซึ่งทิศนี้ก็เป็นทิศดีนะครับเพราะว่าลมจะพัดลมเย็นมาทางทิศนี้พอดีนะครับถ้าปลูกบ้านแล้วก็หันหน้าระเบียงมองไปยังภูเขาวิวนี้แล้วก็จะรับลมเย็นได้อย่างดีนะครับซึ่งวิวเขาก็ถือว่าเป็นวิวเขาที่สวยนะครับและตำแหน่งที่ตั้งแปลงที่ดินของเรานี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทำเลดีมากเลยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับถนนธนรัตน์นะครับอยู่ห่างจากถนนธนรัตน์เข้ามาเพียง1.5 กิโลแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ห่างจากทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์ก็2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับจากทางขึ้นลงมาถึงแปลงที่ดินเลยนะครับซึ่งถือว่าตำแหน่งที่ตั้งถือว่าดีมากเลยนะครับถ้าเราวิ่งมาจากถนนธนรัตน์นะครับหลังจากแมคโครก็จะเป็นซอยเซเว่นนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับซอยนี้จากจุดนี้มาก็1.5 กิโลนะครับจะแยกจากถนนเส้นนี้มาอีกประมาณ80-90 เมตรแค่นั้นเองนะครับก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับซึ่งลักษณะแปลงที่ดินเราก็ถือว่ามองเห็นวิวเขาสวยงามนะครับสามารถปลูกบ้านพักได้อย่างดีเลยนะครับและทำเลก็ไม่เปลี่ยวนะครับมีบ้านคนมีน้ำมีไฟครบนะครับสามารถมาปลูกบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องถมนะครับเป็นที่สูงนะครับหน้าที่ดินนะครับก็จะมีต้นตาลอยู่ต้นหนึ่งนะครับซึ่งแปลงที่ดินก็อยู่ระหว่างต้นตาลนี่นะครับแล้วก็จะมีต้นมะละกออยู่นะครับซึ่งมีลูกเยอะนะครับต้นมะละกอต้นนี้นะครับโอ้โหแต่ละต้นก็ถือว่ามีลูกเยอะนะครับเนี่ยแสดงว่าที่ดินแถวนี้เป็นดินดีนะครับดินของอำเภอปากช่องนะครับเป็นดินดีปลูกอะไรก็งามนะครับมองจากหน้าแปลงที่ดินไปอย่างด้านหลังแปลงที่ดินนะครับเป็นวิวเขาด้านหลังแปลงที่ดินนะครับถือว่าเป็นวิวเขาที่สวยนะครับ
ขนาดมองระดับพื้นดินนะครับแต่ถ้าเราปลูกบ้านแล้วก็ทำระเบียงนี่ถือว่ามองเห็นภูเขาได้อย่างสวยงามนะครับตำแหน่งที่ตั้งการเดินทางนี่ก็สะดวกนะครับถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูมาชมได้นะครับแปลงนี้ถือว่าเราขายไม่แพงเลยครับแปลงนี้ขนาด175ตารางวานะครับเราขายเพียง1,490,000 บาทเท่านั้นเองนะครับอยู่แล้วก็ถือว่าปลอดภัยนะครับเพราะว่าเป็นที่ไม่ใช่ที่ห่างไกลชุมชนนะครับแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นที่แออัดนะครับเพราะว่าด้านหลังแปลงที่ดินก็ยังเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็เป็นป่าเขาสวยงามนะครับส่วนด้านหน้าฝั่งตรงข้ามแปลงก็เป็นบ้านนะครับเป็นบ้านใหญ่นะครับแล้วก็ออกไปจากซอยนะครับก็80-90 เมตรแค่นั้นเองนะครับก็เป็นอาคารพาณิชย์แล้วก็เป็นร้านค้าต่างๆนะครับถ้าเราขับเลยจากซอยเราไปก็จะไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูมาชมสถานที่จริงได้เลยนะครับแปลงนี้ถือว่าเราขายกันถูกๆนะครับสำหรับแปลงขนาดไม่ใหญ่นะครับขนาดกำลังพอดีสามารถปลูกบ้านแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ทำเป็นสนามหญ้านั่งเล่นได้อย่างสบายเลยนะครับขนาดเนื้อที่175ตารางวานะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะอยู่พักอาศัยยามเกษียณหรือว่าอยากจะมาปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับซึ่งจะรับอากาศที่บริสุทธิ์ของเขาใหญ่นะครับถือว่าเราก็ขายกันราคาไม่แพงนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมช่องของเรานะครับเราก็จะพยายามหาแปลงดีๆสวยๆนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ